วัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเรามารับเสด็จพระองค์เจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตน์ซึ่งท่านจะเสด็จมาทรงงานซึ่งมาดูผ้าไทยที่ในภาคอีสานเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้มีโอกาสมารับเสด็จพระองค์ท่านเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศแล้วมาดูด้วยกันนะคะนอกเหนือจากนั้นก็วันนี้ก็จะมีภรรยาท่านผู้ว่าทั้ง20 จังหวัดในภาคอีสานนะคะก็จะมารวมอยู่ที่นี่เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกัน